และยิ่งใหญ่กับการบวชเป็นผู้ชายแค่1 ปีกับ5 ปีนะครับวันนี้คุณแม่เพียรนภาก็ถือว่าปราบด้วยเป็นอย่างยิ่งแล้วคุณพ่อยังไม่ทราบว่าชื่ออะไรสุดยอดเลยครับกับชุมชนสีมะเรือง13 ชุมชนเจอกันทุกงานนะครับ
แต่ไม่น่าใช่เซตบ้านฉันทำอ่ะไม่น่าใช่บีทำอันเนี้ย